ในทุกๆ7 วันจะมีนางกินนารีบินลงมาจากภูเขาไกลลาดเพื่อมาเล่นน้ำมียักษ์เข้ามาในพระราชวังแล้วพยายามที่จะควักเอาดวงใจของพระองค์ไปและในขณะที่ทุกคนกำลังเพลิดเพลินอยู่นั่นแหละครับมโนราก็ได้โอกาสบินขึ้นสู่ท้องฟ้ามุ่งหน้ากลับไปยังเขาไกรราชบ้านเกิดของนางทันทีครับผมกดติดตามเลยกดติดตาม สวัสดีครับทุกคนครับผมนิกเองครับเรื่องราวที่จะได้รับชมกันในวันนี้นะครับเป็นเรื่องราวของการผจญภัยในป่าสุดอัศจรรย์ที่เต็มไปด้วยสัตว์วิเศษมากมายของพรานป่านามว่าพรานบุญในสุทนชาดกนั่นเองครับพรานบุญไปเจอกับกินนารีได้ยังไงทำไมพรานป่าธรรมดาจึงกลายเป็นสหายกับพญานาคราชได้แล้วเรื่องราวความรักระหว่างนางมโนรากับพระสุทนจะลงเอยแบบไหนเดี๋ยวมารับชมกันในคลิปนี้แหละครับแต่ก่อนอื่นนะครับสำหรับผู้ชายที่ไม่ค่อยมีเวลาดูแลผิวหน้าแบบเราเนี่ยต้องนี่เลยครับกานิเย่เมนเทอร์โบไบรท์ซูเปอร์เซรั่มตัวจบจากกานิเย่มีวิตามินซีสูงถึง5 เท่าช่วยให้หน้าใสไม่โทรมรอยสิวดูลดลงรูขุมขนกระชับขึ้นเนื้อเจลก็เบามากๆซึมไวทาแล้วสบายผิวไม่เหนอะหนะมีทั้งแบบขวดและแบบซองในราคาเบาๆไปหาซื้อมาลองใช้กันได้แล้ววันนี้ตาม7-Eleven หรือร้านค้าชั้นนำทั่วไปเลยครับก็ลองไปหาซื้อมาใช้กันดูนะครับผมถ้าหากพร้อมกันแล้วก็ไปรับชมกันเลยครับการละครั้งหนึ่งนานมาแล้วท่ามกลางป่าลึกสถานที่ที่เต็มไปด้วยเหล่าสัตว์วิเศษและแปลกประหลาดสุดจะจินตนาการได้กลางป่าแห่งนี้เองล่ะครับมีเมืองใหญ่อยู่2 เมืองใกล้ๆกันเมืองแรกเนี่ยชื่อว่าอุดรปัญจานปกครองโดยกษัตริย์พระนามว่าอาทิตยวงศ์และอีกเมืองเนี่ยนะครับชื่อว่านครมหาปัญจาละปกครองโดยพระเจ้านันทราชแม้ว่าทั้ง2 เมืองเนี่ยจะมีอาณาเขตที่ติดกันแต่สภาพแวดล้อมของทั้ง2 เมืองกลับแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงโดยที่เมืองอุดรปัญจานนั้นมีพญานาคราชนามว่าท้าวชมพูจิตนาคราชคอยดูแลรักษาอยู่เมืองนี้จึงมีแต่ความอุดมสมบูรณ์และเจริญรุ่งเรืองอย่างต่อเนื่องผิดกับนครมหาปัญจาละที่ถึงแม้ว่าจะมีอาณาเขตที่ติดกันก็ตามแต่กลับเป็นเมืองที่แห้งแล้งข้าวยากหมากแพงเนื่องจากกษัตริย์ผู้ครองนครเนี่ยปกครองประชาชนด้วยการกดขี่ไม่ตั้งอยู่ในทศพิธราชธรรมจึงไม่ได้รับพรจากพญานาคราชประชาชนชาวนครมหาปัญจาละจึงพากันอพยพหนีความยากลำบากมาอยู่อาศัยกันที่เมืองอุดรปัญจานแทนปล่อยทิ้งให้บ้านเกิดเมืองนอนของตนเองต้องรกร้างสร้างความอัดอั้นคับแค้นใจให้กับพระเจ้านันทราชกษัตริย์แห่งนครมหาปัญจาละเป็นอย่างมากพระเจ้านันทราชจึงต้องการจะกำจัดท้าวชมพูจิตนาคราชเพราะคิดว่าท้าวชมพูจิตนาคราชนั้นลำเอียงดลบันดาลให้ฝนตกที่เมืองอุดรปัญจานเพียงฝ่ายเดียวพระเจ้านันทราชจึงให้ปุโรหิตออกตามหาผู้ที่สามารถจะฆ่าพญานาคได้ปุโรหิตเนี่ยได้ออกตามหาตามหัวเมืองต่างๆทั่วทวีปจนได้พบกับพราหมณ์เฒ่าผู้หนึ่งครับทุกคนซึ่งมีมนต์วิเศษลึกลับสามารถปราบพญานาคได้ปุโรหิตเนี่ยจึงเชิญพราหมณ์เฒ่ามารับฟังข้อเสนอของพระเจ้านันทราชว่าถ้าหากพราหมณ์เฒ่าเนี่ยสามารถกำจัดท้าวชมพูจิตนาคราชได้ก็จะได้ครองสมบัติของนครมหาปัญจาระครึ่งหนึ่งพราหมณ์เฒ่าจึงตกลงรับข้อเสนอแล้วเดินทางไปที่ริมสระน้ำใหญ่บริเวณชานเมืองอุดรปัญจานซึ่งเป็นทางขึ้นลงของท้าวชมพูจิตนาคราชเมื่อไปถึงเนี่ยพราหมณ์เฒ่าก็ไม่รอช้าครับร่ายมนต์ลงไปในสระน้ำทันทีเกิดคลื่นยักษ์สั่นสะเทือนไปทั่วทั้งสระน้ำที่เคยใสสะอาดก็ขุ่นมัวท้าวชมพูจิตนาคราชที่อยู่ในสระนั้นก็เกิดความรุ่มร้อนเหมือนกับถูกไฟเผาและรู้ทันทีว่าไม่สามารถที่จะต่อกรกับพราหมณ์เฒ่าได้แต่ยังโชคดีครับที่ในขณะประกอบพิธีอยู่นั้นพราหมณ์เฒ่าได้เข้าไปในป่าเพื่อหารากไม้เอามาทำเป็นเชือกไว้จับพญานาคท้าวชมพูจิตนาคราชจึงได้โอกาสแปลงกายเป็นพราหมณ์หนุ่มรีบหนีขึ้นจากสระน้ำแล้วไปซ่อนตัวอยู่ในป่าใกล้ๆเพื่อคิดหาวิธีทำลายมนต์ของพราหมณ์เฒ่าซึ่งขณะนั้นเองแหละครับก็เป็นเวลาเดียวกันกับที่พรานป่านามว่าพรานบุญกำลังเข้าป่ามาล่าสัตว์ท้าวชมพูจิตนาคราชเนี่ยก็ไม่รู้จะหนีไปพึ่งใครเลยลองเสี่ยงเข้าไปพูดคุยกับพรานบุญดูว่าท
ท่านพรานป่าท่านจะทำยังไงถ้าหากมีคนคิดจะทำร้ายท้าวชมพูจิตนาคราชพรานบุญก็ตอบขึ้นมาทันทีว่าข้าเองเนี่ยเป็นชาวเมืองอุดรปัญจานที่มีท้าวชมพูจิตนาคราชคอยรักษาอุ้มชูอยู่หากมีใครคิดจะทำอันตรายแก่ท้าวชมพูจิตนาคราชข้าสาบานเลยว่าจะฆ่ามันผู้นั้นโดยไม่รีรอเมื่อท้าวชมพูจิตนาคราชได้ยินเช่นนี้ก็ดีใจมากนะครับรีบเผยร่างจริงให้แก่พรานบุญได้เห็นพร้อมกับเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้พรานบุญฟังพรานบุญเนี่ยนะครับเลยขออาสาช่วยเหลือท้าวชมพูจิตนาคราชโดยการที่พรานบุญนั้นค่อยๆแอบซุ่มเข้าไปในป่าใกล้ๆกับโรงพิธีของพราหมณ์เฒ่าแล้วใช้หน้าไม้ของเขายิงพราหมณ์เฒ่าจนบาดเจ็บก่อนจะเข้าไปขู่ให้พราหมณ์เฒ่าเนี่ยคลายมนต์สะกดแล้วจึงฆ่าทิ้งทำให้ท้าวชมพูจิตนาคราชหลุดจากมนต์สะกดได้สำเร็จและเพื่อเป็นการขอบคุณเนี่ยนะครับท้าวชมพูจิตนาคราชจึงชวนพรานบุญไปเที่ยวชมนครใต้พิภพนานถึง7 วัน 7 คืนพร้อมทั้งมอบสิ่งมีค่ามากมายให้แก่พรานบุญและสัญญาอีกว่าเมื่อใดก็ตามที่พรานบุญเนี่ยร้องขอความช่วยเหลือท้าวชมพูจิตนาคราชก็จะไม่รีรอที่จะช่วยเหลือครับหลังจากล่ำลากันแล้วนะครับพรานบุญเนี่ยก็กลับไปใช้ชีวิตตามเดิมเข้าป่าล่าสัตว์ตามปกติแต่มีอยู่วันหนึ่งครับทุกคนพรานบุญเนี่ยได้เข้าไปล่าสัตว์ในป่าลึกกว่าทุกๆวันจนได้ไปพบกับพระฤาษีนามว่ากัสสปะพรานบุญเนี่ยเข้าไปกราบไหว้พระฤาษีแล้วก็พูดคุยด้วยและพระฤาษีเนี่ยนะครับได้เล่าให้พรานบุญฟังว่าในป่าแห่งนี้มีสระน้ำชื่อว่าโบกขรณีในทุกๆ7 วันจะมีนางกินนารีธิดาของท้าวธุมราชบินลงมาจากภูเขาไกลลาดเพื่อมาเล่นน้ำถ้าหากพรานบุญอยากจะเห็นเนี่ยก็ให้ไปยืนแอบดูที่ริมสระแล้วจะได้เห็นเป็นบุญตาด้วยความสงสัยว่ามันมีจริงหรือเปล่าพรานบุญจึงไปแอบในพุ่มไม้ริมขอบสระและเพียงไม่นานครับทุกคนนางกินนารีก็บินมาเล่นน้ำในสระจริงๆพวกนางเนี่ยมีรูปโฉมงดงามมากๆแบบที่พรานบุญไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนพรานบุญจึงคิดว่าจะจับนางกินนารีสักนางหนึ่งไปถวายพระสุทนพระโอรสของท้าวอทิตยวงศ์กษัตริย์เมืองอุดรปัญจานเพื่อเป็นของขวัญจากป่าพรานบุญจึงกลับมาถามพระฤาษีว่าเขาจะจับนางกินนารีได้ยังไงพระฤาษีจึงตอบว่าการจะจับกินนารีนั้นไม่สามารถทำได้ง่ายๆเพราะพวกนางเนี่ยบินเร็วดั่งสายฟ้านอกจากว่าพรานบุญจะใช้บ่วงบาทของพญานาคราชจับเท่านั้นเมื่อได้ยินเนี่ยนะครับพรานบุญก็นึกขึ้นได้ทันทีว่าเขาเนี่ยจะต้องเดินทางไปพบกับท้าวชมพูจิตนาคราชเพื่อที่จะขอยืมบ่วงบาทซึ่งบ่วงบาทนั้นนะครับทุกคนเป็นของคู่ชีวิตของพญานาคราชเลยนะครับที่เหล่าพญานาคราชมีไว้สำหรับป้องกันตัวจากการโจมตีของพญาครุฑจะไปยกให้แก่คนอื่นไม่ได้แต่ก็ด้วยเหตุผลที่พรานบุญเนี่ยเคยช่วยเหลือชีวิตของท้าวชมพูจิตนาคราชเอาไว้ท้าวชมพูจิตนาคราชจึงยอมให้พรานบุญยืมบ่วงบาทไปใช้ได้เมื่อใช้เสร็จแล้วเนี่ยก็ให้รีบนำกลับมาคืนและหลังจากที่พรานบุญได้บ่วงบาทแล้วเขาก็รีบกลับไปที่สระโบกขรณีแล้วแอบย่องเข้าไปใกล้ๆจากนั้นก็ใช้บ่วงบาทเหวี่ยงไปจับนางกินนารีได้1 นางชื่อว่ามโนราซึ่งเป็นน้องคนสุดท้องที่บินหนีไม่ทันพรานบุญเนี่ยนะครับนำเอานางมโนรากลับไปที่เมืองอุดรปัญจานเพื่อถวายให้แก่พระสุทนแต่ทันทีที่พระสุทนและนางมโนราได้เจอกันทั้งคู่ก็มีจิตรักใคร่ทันทีเนื่องจากเคยเป็นคู่กันมาแต่ชาติปางก่อนทั้งสองจึงได้อภิเษกสมรสกันส่วนพรานบุญก็ได้รับรางวัลจากพระราชาอย่างงามแต่ทุกอย่างก็ไม่ได้ราบเรียบสวยงามอย่างที่คิดนะครับทุกคนเพราะว่าปุโรหิตของเมืองอุดรปัญจานหมายมั่นที่จะให้ลูกสาวของตนเองเนี่ยได้อภิเษกสมรสกับพระสุทนแต่ตอนนี้นะครับนางมโนราเนี่ยทำให้ความฝันของเขาสลายไปสร้างความโกรธแค้นให้แก่เขาเป็นอย่างมากเขาจึงแอบไปยุยงเจ้าเมืองปัจจันตนครให้ยกทัพมาตีเมืองของตนเองแล้วทูลเสนอให้พระสุทนเนี่ยยกทัพออกไปปกป้องเพื่อที่จะได้มีโอกาสกำจัดนางมโนราและหลังจากที่พระสุทนยกทัพออกไปรบนอกเมืองแล้วในคืนหนึ่งครับพ
พระเจ้าอาทิตยวงศ์เนี่ยฝันว่ามียักษ์เข้ามาในพระราชวังแล้วพยายามที่จะควักเอาดวงใจของพระองค์ไปเมื่อตื่นขึ้นจึงเรียกปุโรหิตมาตรวจดูดวงชะตาและก็เป็นโอกาสให้ปุโรหิตเนี่ยทูลความเท็จว่าความฝันนั้นเป็นรางร้ายข้าศึกเนี่ยจะเข้ามาในพระราชวังและประหารพระองค์ประชาชนจะพากันเดือดร้อนทุกหย่อมย่าเมืองหลวงจะถูกเผาจนหมดสิ้นทางแก้เดียวก็คือจะต้องใช้สัตว์2 เท้าสัตว์4 เท้ามาทำพิธีสังเวยบูชายันเพื่อสะเดาะเคราะห์บ้านเมืองจึงจะอยู่รอดปลอดภัยและถ้าจะให้พิธีศักดิ์สิทธิ์ยิ่งขึ้นเนี่ยจะต้องใช้สัตว์กึ่งมนุษย์กึ่งนกอย่างเช่นนางมโนรามาบูชายันบ้านเมืองถึงจะพ้นภัยได้โดยเร็วพระราชากับพระราชินีเนี่ยนะครับได้พยายามชักชวนให้ปุโรหิตเปลี่ยนวิธีให้ไปใช้สัตว์อื่นแทนแต่ปุโรหิตเนี่ยก็ยืนกรานเช่นเดิมทั้ง2 พระองค์จึงจำใจจะต้องทำเพื่อบ้านเมืองสั่งให้ทหารไปทูลเชิญนางมโนรามาเข้าพิธีบูชายันครับบรรยากาศของพิธีบูชายันนั้นนะครับเต็มไปด้วยความโศกเศร้าในขณะนั้นเองแหละครับผมนางมโนราเนี่ยก็พยายามคิดหาวิธีที่จะหนีเพราะนางเนี่ยรู้ดีว่าเรื่องราวทั้งหมดนี้เป็นแค่แผนชั่วร้ายของปุโรหิตนางจึงทูลขอพระราชาว่าขอให้นางเนี่ยได้แต่งกายสวยงามสวมปีกและหางของตนรำถวายเป็นครั้งสุดท้ายซึ่งพระราชาเนี่ยก็ทรงอนุญาตและก็มอบชุดพร้อมทั้งปีกและหางให้แก่นางมโนราเนี่ยนะครับร่ายรำด้วยท่วงท่าอันงดงามท่ามกลางฝูงคนอันเนืองแน่นและในขณะที่ทุกคนกำลังเพลิดเพลินอยู่นั่นแหละครับมโนราก็ได้โอกาสบินขึ้นสู่ท้องฟ้ามุ่งหน้ากลับไปยังเขาไกรราชบ้านเกิดของนางทันทีครับผมเมื่อพระสุทนชนะศึกก็ยกทัพกลับมาที่พระนครเขาได้ทราบว่าปุโรหิตเนี่ยคิดทรยศบ้านเมืองและเป็นต้นเหตุให้มโนราคนรักของพระองค์ต้องหนีไปจึงสั่งประหารปุโรหิตแล้วทูลลาพระบิดาและพระมารดาเพื่อออกไปตามหามโนราอันเป็นที่รักแม้จะถูกห้ามปรามแค่ไหนนะครับแต่พระสุทนเนี่ยก็ยืนกรานที่จะเสด็จออกไปเพราะตนไม่อาจจะมีชีวิตอยู่โดยปราศจากมโนราได้พระสุทนเนี่ยได้ไปขอให้พรานบุญนำทางไปที่สระโบกครณีสถานที่ที่พรานบุญเนี่ยจับมโนรามาพวกเขาเดินเข้าไปในป่าลึกและได้ไปพบกับฤาษีกัสสปะพระฤาษีเนี่ยนะครับบอกกับพระสุทนว่านางมโนราได้แวะมาหาตนและได้สั่งเอาไว้ว่าหากพระสุทนคิดจะเดินทางออกตามหานางขอให้พระองค์เนี่ยล้มเลิกซะเพราะว่าหนทางนั้นมันยากลำบากและอันตรายมากๆนางได้ฝากผ้ากำพลกับแหวนเอาไว้ให้แก่พระสุทนด้วยแต่เมื่อพระสุทนได้เห็นของทั้ง2 สิ่งที่นางฝากไว้ให้เนี่ยนะครับก็ถึงกับกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่จนพระฤาษีเนี่ยสงสารเลยยอมมอบผงยาวิเศษให้พร้อมทั้งสอนมนต์ไว้ใช้เอาตัวรอดแล้วก็ชี้ทางไปภูเขาไกรราชให้แก่พระสุทนพระสุทนจึงกล่าวคำอำลากับพรานบุญและพระฤาษีกัสสปะเพื่อออกเดินทางเพียงลำพังเข้าไปในป่าสุดลึกลับที่ซึ่งมนุษย์ไม่สามารถที่จะผ่านไปได้ในป่านั้นนะครับมีผลไม้มากมายแต่ทั้งหมดนั้นล้วนแล้วแต่มีพิษพระสุทนเนี่ยก็เป็นคนฉลาดนะครับพระองค์จะกินแต่ผลไม้ที่พวกลิงกินได้เท่านั้นพระสุทนต้องเดินทางเข้าไปในป่านานหลายปีจนไปถึงป่าหวายต้นไม้ที่เต็มไปด้วยหนามพิษไม่มีทางที่จะเดินต่อไปได้อีกพระสุทนจึงใช้ผ้ากำพลที่นางมโนราฝากไว้ให้มันเป็นผ้าที่ทอจากขนสัตว์เอามาห่มตัวแล้วก็นอนพักนิ่งๆและขณะนั้นเองแหละครับนกหัสดีลิงเนี่ยเข้าใจว่าพระสุทนเป็นอาหารมันจึงบินโฉบลงมาคาบเอาพระสุทนไปทิ้งไว้ที่รังของมันบนยอดไม้เมื่อปลอดภัยแล้วนะครับพระสุทนเนี่ยก็ปีนหนีลงมาจากต้นไม้และพบว่าตัวเองเนี่ยพ้นเขตป่าหวายพิษแล้วจึงออกเดินทางต่อไปจนถึงภูเขายนต์เป็นภูเขาที่เคลื่อนกระทบกันอยู่ตลอดเวลาไม่มีช่องทางที่จะให้เดินผ่านไปได้พระสุทนได้ร่ายมนต์ที่พระฤาษีสอนให้จนสามารถผ่านไปฝั่งตรงข้ามได้แต่ก็ต้องมาเจอกับป่าพื้นใหม่ที่เต็มไปด้วยพืชและสัตว์มีพิษพระสุทนเนี่ยจึงใช้ยาผงวิเศษฉโลมทั่วร่างกายแล้วเดินผ่านป่าพิษจนมาพบกับรังนกยักษ์
จึงแอบเข้าไปพักเหนื่อยอยู่ในโพรงไม้ใหญ่แถวนั้นและแอบได้ยินนกยักษ์ผัวเมียคู่หนึ่งคุยกันถึงเรื่องการได้รับเชิญให้ไปร่วมพิธีล้างกลิ่นสาปมนุษย์ให้แก่นางมโนราที่จะมีขึ้นในรุ่งเช้าพิธีนี้จัดขึ้นหลังจากที่นางมโนรากลับมาจากเมืองมนุษย์ได้ครบ7 ปี 7 เดือนกับ 7 วันเมื่อพระสุทนได้ยินเช่นนั้นจึงรอให้นกยักษ์สองผัวเมียนั้นหลับแล้วแอบขึ้นไปในรังของนกแล้วไปซ่อนตัวอยู่ในขนของนกยักษ์ให้นกยักษ์เนี่ยพาบินไปยังภูเขาไกรราชและเมื่อไปถึงเนี่ยนะครับนกยักษ์ก็ได้แวะเกาะอยู่บนต้นไม้ใหญ่กลางหุบเขาพระสุทนจึงรีบกระโดดลงไปแอบในพุ่มไม้แถวนั้นและขณะที่กำลังซ่อนตัวอยู่ในพุ่มไม้พระสุทนได้เห็นเหล่านางกินนารีกำลังตักน้ำจากสระอโนดาตเพื่อไปล้างกลิ่นสาปของมนุษย์ให้กับนางมโนราพระสุทนจึงหาโอกาสแอบเอาแหวนเนี่ยใส่ลงไปในหม้อน้ำโดยหวังว่าขณะที่นางมโนราส่งน้ำนางจะเห็นแหวนนี้แล้วจำได้ซึ่งมันก็เป็นแบบนั้นจริงๆครับนางมโนราเนี่ยได้เห็นแหวนที่พระสุทนแอบใส่มาในหม้อและรู้ทันทีว่าพระสุทนเนี่ยมาถึงเขาไกรราชแล้วนางดีใจมากรีบตามหาพระสุทนจนได้พบกันในที่สุดมโนราเนี่ยพาพระสุทนเข้าไปยังปราสาทเพื่อเข้าเฝ้าท้าวทุมราชพระบิดาของมโนราทั้งคู่เนี่ยเล่าถึงเหตุการณ์ทั้งหมดให้ท้าวทุมราชฟังจนท้าวทุมราชเนี่ยเห็นใจที่พระสุทนมีความรักต่อนางมโนราอย่างมากมิเช่นนั้นก็คงจะไม่เดินทางมาไกลฝ่าอันตรายนานานับประการมาไกลถึงเพียงนี้ท้าวทุมราชทำการทดสอบพระสุทนโดยการให้แสดงฝีมือยิงธนูซึ่งเป็นสิ่งที่พระสุทนถนัดอยู่แล้วจนเป็นที่พอพระทัยของท้าวทุมราชแต่ก็ยังไม่พอนะครับพระสุทนจะต้องผ่านการทดสอบความรักความเอาใจใส่ที่มีต่อนางมโนราอีกท้าวทุมราชเนี่ยให้พระธิดาทั้ง7พระองค์แต่งกายงดงามเหมือนกันแล้วมาร่ายรำต่อหน้าพระสุทนนางทั้ง7นั้นนะครับมีรูปร่างหน้าตาเหมือนกันมากๆท้าวทุมราชเนี่ยให้พระสุทนชี้ว่านางผู้ใดคือนางมโนราคนรักของพระองค์ซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่าพระสุทนเนี่ยแยกไม่ออกเลยนะครับพระสุทนจึงตั้งสัจจาอธิษฐานว่าถ้าในชาติก่อนตนไม่เคยคบหากับภรรยาของผู้อื่นมีจิตใจมั่นคงต่อนางมโนราเพียงผู้เดียวเท่านั้นแล้วก็ขอให้พระองค์เนี่ยจำนางมโนราได้และแล้วครับทุกคนพระอินทร์ที่แอบมองอยู่จากเบื้องบนก็อดทนไม่ไหวอยากจะให้ทั้งคู่เนี่ยสมหวังพระอินทร์จึงแอบส่งเสียงกระซิบให้พระสุทนได้ยินว่านางผู้ใดมีแมลงวันทองบินมาจับนางผู้นั้นแหละคือพระชายาของพระองค์จากนั้นพระอินทร์ก็แอบแปลงกายเป็นแมลงวันทองบินวนรอบศีรษะของนางมโนราแล้วไปจับที่ใบหน้าของนางพระสุทนเนี่ยก็รีบชี้ไปที่นางมโนราทันทีทำให้ผ่านการทดสอบของท้าวทุมราชได้สำเร็จครับท้าวทุมราชเนี่ยนะครับยินดีกับความรักของทั้งสองจึงได้จัดงานอภิเษกสมรสให้กับพระสุทนและนางมโนราก่อนที่ทั้งคู่เนี่ยจะทูลขออนุญาตท้าวทุมราชกลับไปที่เมืองอุดรปัญจารท้าวทุมราชเนี่ยก็อนุญาตและร่วมเสด็จไปยังเมืองอุดรปัญจารด้วยทำให้กษัตริย์ของทั้งสองเมืองได้แลกเปลี่ยนของขวัญและกลายมาเป็นพระสหายกันนับแต่บัดนั้นและหลังจากที่ท้าวทุมราชประทับอยู่ที่เมืองมนุษย์ถึง7 วันท้าวทุมราชก็อำลานางมโนราพระธิดาของพระองค์และชาวเมืองอุดรปัญจารทุกคนเพื่อกลับไปยังภูเขาไกรลาศปล่อยให้พระสุทนและนางมโนราได้ครองคู่กันและร่วมกันปกครองบ้านเมืองสืบไปครับและทั้งหมดนี้นะครับก็คือเรื่องราวของพระสุทนและนางมโนราพร้อมด้วยพรานบุญที่ผมนำมาฝากทุกคนในวันนี้นะครับหากมีข้อมูลตรงไหนผิดพลาดหรือตกหล่นตรงไหนไปเนี่ยผมต้องกราบขออภัยทุกคนด้วยนะครับและถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็ช่วยกันกดไลค์กดติดตามแล้วก็แชร์คลิปออกไปเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับสำหรับคลิปหน้าอยากให้ผมทำเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์เอาไว้ได้เลยนะครับผมอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอนนะครับผมคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้เนาะแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย